สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเทสนะ ก็วันที่30ธันวาวันอังคารเกมเขาก็จะอัปเดตนะครับ เป็นอัปเดตก่อนสิ้นปีนะ และที่เขาจะเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นส่วนมากเป็นโหมดโชว์ดาวน์นะ เหมือนเดิมนะครับคูริโอจะมาแล้วมันก็เลยเข้าเซิร์ฟเทสก่อน ผมก็เลยจะมาเอาจะเอามารีวิว แล้วก็แนะนำในการทำเซตนะครับว่าเซตไหนมันเข้ากับคูริโอได้ดีนะมาดูในคูริโอนะครับ จะมีเป็นเขี้ยวของเทมุนตัวทรายดาร์คภูมิของมาตาริแอมมิคัสของเฟอร์เรียและสองอันอีกอันหนึ่งเป็นของอูเฉินนะครับ เป็นฉีดีเฟนส์นะอืม4 อันที่ผมบอกมาคือใช้ได้เฉพาะตัวละครนะ แต่ว่ามันจะมี4 อันนะครับที่ใช้ได้ทุกตัวละครเลยก็จะเป็น Demon Bow เหมือนเป็นปราสาทสักอย่างหนึ่งแล้วก็ Radiance เป็นเหมือนเตาหลอมนะอืมอันนี้ใช้ได้ทุกตัว ส่วนความสามารถเดี๋ยวผมจะดูให้ดูในเทรนนิ่งของในส่วนหยางก็มีแค่นี้ ในส่วนหยินนะครับ Dominator อันนี้ใช้ทุกตัว Nectar อันนี้ก็ใช้ได้ทุกตัว เดี๋ยวไปดูความสามารถกันเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าเทรนนิ่งก่อนคูริโอผมบอกไว้ก่อนอาจจะมีตรงไหนที่ผมแปลผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ บางอันมันเป็นศัพท์เฉพาะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันผมก็ยังเทสไม่หมดทุกชิ้นนะ เดี๋ยวออฟแดง2ออฟผมจะทำให้ดูหลังเสร็จผมทำไว้แล้ว ถ้าเกิดให้นั่งทำตอนอัดคลิปมันจะนานเกินไปนะเดี๋ยวเรียกบอสก่อน คูริโอประจำตัวละครตัวแรกเฟอร์เรียเดี๋ยวผมเรียงตามนี้ดีกว่า เรียงตั้งแต่ประจำตัวละครนะ เอาตั้งแต่ไม่เก่งไปถึงเก่งเลยกัน อันดับที่4อุเฉินที่เข้ามาใหม่ใส่คูริโอแป๊บนะครับ อันนี้ใช้ไม่ยากแค่ตีตัวทองไปนะครับ แล้วมันจะสร้างลมออกมา นี่ลมอันเนี้ยเราสามารถชาร์จขวาเป็น7 ทองวิสฟาวเพื่อพัดลมไปได้แล้วพอที่ลมมันจะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้หมายความว่ามันกำลังจะระเบิดแล้ว แล้วตอนระเบิดดาเมจมันจะแรงมากก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคูริโอของอูเฉินนะ ต่อมาของเทมุนนะครับ อันนี้มันจะเป็นเอิร์ธเช็คเกอร์นะนี่เมื่อเราปั่นเอิร์ธเช็คเกอร์ไปนะครับ มันจะสร้างทรายออกมานะทรายที่ตัวของสกิลมันจะสร้างออกมาเป็นดาเมจลดเกาะนะครับ แล้วก็เป็นดาเมจเสริมขึ้นด้วยนะและอีกครั้งนะครับ ตอนที่เราปั่นเอิร์ธเช็คเกอร์เราสามารถกดคลิกขวาเพื่อต่อท่าดีฟิวได้ แล้วก็ปัดรัวๆนะครับอันนี้ก็เป็นดาเมจบวกกับลดเกาะนะ มีแค่นี้นะครับ ตัวต่อไปเฟอร์เรียเก่งอันดับ2เลย ผมให้อันดับ2แต่ตัวเนี้ยมันจะใช้งานยากตรงที่ว่ามันต้องใช้อันตินะครับ เป็นคูริโออามิคัสนะครับ อันนี้ตอนกดอันติมันจะเปลี่ยนจากการยิงแคนนอนเป็นยิงเลเซอร์นะครับ ใช้เกียร์ตรงกลาง3 เกียร์นะ กดคลิกขวานั่งนะครับ แล้วก็กดยิงไปเลยนี่จะเป็นเลเซอร์อย่างนี้นะครับ มันแรงมากๆเลยนะครับ แล้วพอหมดก็ยิงเก็บใหม่ แล้วก็นั่งยิงนี่นะครับ มันเหมือนจะต้องคุมนิดหน่อยนะ ตอนที่มาสะบัดขึ้นไปนะครับ มันดีดก็กดลงนะประมาณนี้นะครับสำหรับเฟอร์เรียตัวต่อไปเป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยนะครับ คือมาตารินะมาตาริคูริโอนะครับ มันจะเหมือนเป็นนกฟินิกส์นะครับ
แล้วพอเราตีตัวทองมันก็จะทิ้งขนนกฟินิกซ์ไว้ที่พื้นสูงสุดถึงหกขนนะนี่นะแค่ตีตัวทองนะครับเนี่ยมันจะทิ้งขนออกไว้ที่พื้นนะครับ6ขนเนี่ยแล้วพอเราตีตัวทองครั้งต่อไปขนนกที่พื้นก็จะพุ่งเข้าหาบอสเป็นดาเมจที่เรียกได้ว่าแรงสุดๆเลยนะเนี่ยแรงไม่แรงดูเองนะครับ อันนี้ตอนบอลล้มนะอันนี้ตอนบอลล้มก็จะมีอยู่6ขนนะครับขนนกนะแล้วทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราดีฟิวได้นะครับตัวเราจะมีแอนิเมชันจะมีปีกของนกฟินิกซ์นะเนี่ยมันคืออะไรมันจะรวบดาเมจขนนกมาให้ทั้งหมด6ขนเลยนะปกติเราตีตัวทองมันจะมาได้แค่3ขนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดีฟิวได้มันจะมาทุกขนเลยนะครับ6ขนนะมีแค่นี้นะครับสำหรับคูริโอก็เป็นอะไรที่เข้าใจไม่ยากนะต่อมาอันนี้จะใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะครับเป็นคูริโอเดมอนบาวอันนี้เมื่อเราติดสถานะเดมเมื่อทำดาเมจเดมอนเบนเบรกนะครับเดมอนเบนเบรกมันก็คล้ายๆเดมอนเบนมาร์กนะครับอันนี้เหมือนตอนที่ธาตุมันหมดระเบิดนะธาตุนี่ก็คือพวกเดมอนเบนที่เป็นธาตุนะครับเนี่ยสมมติว่าเป็นพิษสายฟ้าน้ำแข็งก็ได้เมื่อธาตุมันแตกกินผักบุ้งผัดพริกตาได้แช่หมูไว้เอาเมื่อธาตุมันระเบิดมันแตกมันก็จะเพิ่มดาเมจ50%เป็นระยะเวลา12วินะอันนี้แปะเดมอนเบนมาร์กไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอมันระเบิดนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับเดี๋ยวรอก่อนระเบิดแล้วนะครับนี่เพิ่มดาเมจ12%แล้วเป็นระยะเวลา12วินะครับโอเคต่อมาคูริโออีกอันหนึ่งเป็น Radiant Tracer อันนี้เป็นอันที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับทุกตัวละครนะมันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันใช้งานง่ายแล้วได้เกรดอันติเดี๋ยวผมใช้อันติทิ้งก่อนนะให้เราดีฟิวหรือแพรี่นะครับ มันจะเรียกลูกแก้วของบอสเบลออกมาสำเนียงผมอาจจะไม่ถูกนะไอ้บอสพลาสเนี่ยเนี่ยเรียกได้สูงสุด2ลูกนะครับนี่ดูเกรดอันติผมสิครับเราดูดาเมจที่มันทำได้เราทำให้ธาตุระเบิดด้วย ลูกหนึ่งจะอยู่ได้10 วินะครับถ้าเกิดเราได้แพรี่หรือดีฟิวทั้งเกมดาเมจเราก็จะมีตลอดทั้งเกมและอันตินะแต่เซตที่มันเหมาะกับแพรี่ก็คือ Thunder Scorching หรือสายฟ้าลูกโชนนะ ก็คือถ้าเกิดเราเล่นเซตนั้นน่ะเราจะมีอันเนี้ยตลอดทั้งเกมเลย แล้วก็อันติได้ทั้งเกมมันก็จะเลยดูเหมาะไปเลยนะครับสำหรับเซตพวกนั้นน่ะแล้วเซตท่าตอนเนี้ยมันก็จะเล่นได้อยู่ไม่กี่อันแล้วนะแล้วมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตพิษนะครับเดี๋ยวผมขอจัดแป๊บนึงอิเลเมนเซิร์ปรับเป็นของพิษนะครับ เพื่อเพิ่ม ADK 20%ไอเซตเนี้ยมันใช้ได้เฉพาะคูริโอที่มันเป็นดาเมจจัดๆนะก็เช่นวอดาซุยตัวน้ำนะมาตาริตัวที่ดาเมจจากคูริโอเป็นหลักนะโยโตพูดเดี๋ยวจัดไปด้วยเลยแล้วกันบ่อพิษเอสเลนพูลบ่อพิษมาซับซีโร่ก็ได้ หรือรีเนเวทวิเจอร์ก็ได้ เรียกว่าใส่อะไรไปก็ได้ที่มันเพิ่มดาเมจ
Renovate Picture แบ็กไฟล์อีกอันก็เป็นเจ็ดอะไรก็ได้นะครับที่เพิ่มดาเมจอ่ะ อืม อะไรดีนะอีกอันผมลืมชื่อไปแล้วDesperation ก็ได้เจ็ดเพิ่มดาเมจนะไอเซตเนี้ยมันก็จะเป็นเซตที่เพิ่มดาเมจจุกๆเลยนะ แล้วก็มันจะทำให้คูริโอแรงขึ้นด้วย แรงขึ้นมากๆ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเอาให้ตรงกับสไตล์ตามตัวเองก็ได้ จะดูจากคนที่เล่นเป็นท็อปเซิร์ฟก็ได้ เดี๋ยวเวลามันก็จะทำให้เห็นผลนะครับ ต่อมาคูริโอช่องหยินนะครับโดมิเนเตอร์อันนี้ต้องติดเดมอนเบนมาร์กนะครับ แล้วมันจะทำให้อันติเราขึ้นไวขึ้น มาไวขึ้นทอเจดออกไปแล้วด้วยใส่ใหม่เดมอนเบนมาร์กนะครับ ก็แปะใส่หลักธาตุนั่นแหละ แล้วจะทำให้เราตีได้อันติไวขึ้น อันนี้มันก็เหมือนธงนะครับ เหมือนธงเลย แค่ต้องเล่นเป็นเดมอนเบนมาร์กของธงมันเป็นอิเลเมนเซิร์ชถ้าทุ่งพลาดก็มีแค่นี้นะ ก็แค่เปลี่ยนเจ็บที่ต้องการเล่น ต่อมาอันเนกเตอร์ อันนี้เมื่อโดนดาเมจนะครับ มันก็จะรีเลือดนะ เมื่อเลือดเราลดเยอะๆนะครับเกิดการตายนะ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องรีวิวแล้วกันนะ แค่โดนดาเมจแล้วมันจะรีเลือดต่อมาเดี๋ยวผมจะให้ดูออฟแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ำอีกรอบนึงตรงที่ว่าออฟแดงนะ ผมอาจจะแปลผิดหรือแปลไม่ตรงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่ผมอาจจะไม่คุ้นเคยนะ ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะครับ แต่ว่าเล่นเพื่อฝึกตัวละครตัวแรกอุเฉิดนะครับคูริโอประจำตัว อันนี้ออฟแดงคูริโอสีแดงนะครับ อันหลักนะสแตทหลักนะ มันจะทำให้พวกอันนี้ของอูเฉินจะทำให้ระเบิดแรงขึ้นอีก100%ของเทมูนก็ทำให้ทรายแรงขึ้นอีก100%อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะมันจะทำให้ตัวคูริโอมันแรงขึ้น แต่ส่วนออฟแดงเนี่ย มันจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับออฟแดงอันแรกของอูเฉินนะครับ เมื่อเราเรียกลมออกมานะ ตีตัวทองแล้วเป็นลมนะครับ เมื่อระเบิดแล้วจะซัมมอนดาบใหญ่ออกมาตีนะครับ ตีแล้วระเบิดและถ้าเกิดใส่คุณโออันนี้ มันจะไม่นับว่ามีธาตุนะ มันจะเหมือนทากาจิเลย จะไม่สะสมธาตุอีกต่อไป ต่อมาคูริโอแดง1 อันจะมี2ความสามารถนะครับ มันจะสุ่ม1 ใน 2นะ ใครอยากได้อันไหนก็ต้องไปรีเอาเองนะ เมื่อเราเข้าสู่โหมดต่อสู้นะครับ มันจะสามารถเรียกลมออกมาได้2 อันนะคูริโอประจำตัวของอูเฉินก็มีแค่นี้นะครับ ต่อมาของเทมุนอันแรกนะครับ เมื่อเราตีปั่นเออร์เชคเกอร์นะครับ มันจะสร้างลมออกมา แล้วลมมันนั้นมันจะมีเกรดพิเศษขึ้นมา4 อัน แล้วพอเกรดพิเศษอันนั้นมันเต็ม เราจะสามารถตีตัวทองเป็นเจ็ดแดงได้แค่นี้เลย อันแรกนะครับ อันที่2เมื่อเราปั่นเออร์เชคเกอร์นะครับ มันจะทำให้เราดูดเลือด ปั่นดูดเลือด 10% ของดาเมจที่ทำได้ แล้วก็จะทำให้ทรายนะครับ ที่มันปล่อยออกไปเองเนี่ยตีแรงขึ้น โดยความสามารถอันแรกนะครับ น่าสนใจกว่า แนะนำให้ใช้อันนี้นะ ของอูเฉินเนี่ยก็แนะนำให้ใช้อัน2 อันนะครับดาเมจก็จะรัวดีนะ ผมก็ไม่แน่ใจไหนมันเก่งไหมแต่อันระเบิดมันก็น่าสนใจนะครับ ก็ลองเลือกดูนะตอนวันมาแล้วอะต่อมาเฟอร์เรียออฟแดงอันแรก เมื่อเราแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ กดอันติมันจะรีเกต energy เรา 33% ต่อ1 วินะ
ก็จะได้1เกรดเลยนะครับ เกรดจะมี3อัน1วิก็จะรีเต็ม1อันเลย ก็ใช้ประมาณ3วินะครับ ถ้าเกิดยิงหมดนะ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเรานั่งแช่ไว้นะครับ เกรดมันจะไม่ขึ้นนะ เราต้องเป็นปรับโหมดหุ่นที่มันเดินได้อะถ้านั่งแช่มันจะไม่ขึ้น ก็ต้องลุกนั่งนะจะทำให้เกรดมันรีเองนะครับ เราปกติอะมันต้องยิงเพื่อเก็บเกรดแต่อันเนี้ยมันจะทำให้รีเองเลย ต่อมาอีกอันหนึ่งเมื่อเราออกจากหุ่นยนต์นะครับ ปิดอันติหรืออันติหมดนะ ตัวละครมันก็จะดันหุ่นยนต์ไปข้างหน้าแล้วเกิดการระเบิดนะครับ หมดแล้ว ต่อมาตัวละครที่โกงที่สุด คือมาตาริเหมือนเดิมนะครับ มันออฟหลักมันมีขนนกปีกขนนกอยู่6ขน ถ้าเกิดมีออฟแดงอันแรกอันนี้ มันจะเพิ่มลิมิตของขนนกนะครับ จาก6เป็น12นะครับ เพิ่มขึ้น1เท่านะก็จะทำให้ดาเมจมันรัวมากกว่านี้นะแล้วต่อไป เมื่อเราเรียกพลูมนะครับ หรือขนนกออกมานะ ที่พื้นเนี่ย มันจะเพิ่มดาเมจธาตุด้วย แล้วก็เพิ่มอัตราการสะสมธาตุด้วย อีกทั้งการตีตัวทองนะครับ มันจะเป็นท่าใหม่หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยอันสุดท้ายนะเป็นศัพท์ใหม่นะครับ Soul Break Touch กับ Dancing Leaf ก็อาจจะตีแรงขึ้นแล้วก็มีลูกเล่นอะไรใหม่ก็ว่ากันไปรอบแรกมีแค่นี้นะ แต่ว่าอันที่เพิ่มจำนวนขนนกเท่าหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าสนใจมาก ก็เมนมาตาลีนะครับ ยินดีด้วยนะ ตัวคุณเก่งมากแล้ว เก่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าวอร์ดาสตุยตัวน้ำจะตกเมตานะ มันแรงคู่กันนะครับ ผมคิดว่านะตัวฮิเมะวอร์ดาสตุยแล้วก็มาตาลิ3ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำเวลาได้ดีที่สุดนะ อันนี้ก็อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างตามคอมโบของคนนะครับ ผมกะจากดาเมจที่มันเยอะมากๆแล้วนะครับไอ้2ตัวเนี้ยแล้วโยโตมาสตันบอสนะครับ ประมาณนี้ เซตที่แนะนำทุกเซตสามารถเล่นด้วยกันได้หมดเลยผมจะบอกอย่างนี้ เพราะว่ามันเล่นได้จริงๆ แต่ว่าในซีซั่นเนี้ยมันจะแอบอวยเซตที่มันแพรี่ได้ก็คือไอ้ลูกแก้วอันเนี้ยมันโกงมากๆเลยอะอันสีแดงเนี่ยลูกแก้วเนี่ยมันจะยิงดาเมจแรงขึ้นอีก100%คูริโอประจำตัวมีแค่นี้นะต่อไปเป็นคูริโอของใช้ทุกตัวจะเป็นเดมอนบาวนะครับ อันนี้เมื่อติดเดมอนเบรกนะครับ มันจะทำให้เราแรงขึ้นอีก40%ตัวความสามารถหลักสีแดงมันอยู่ที่50ออฟแดงนะครับออฟแรกจะเพิ่มอีก40%เป็น90%นะ ตัวคูริโออันนี้ ต่อมาเมื่อเราฆ่ามอนได้นะครับเหมือนมอนตัวถัดไปนะครับ มอนตัวที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย มันจะติดเดมอนเบนมาร์กนะครับ ติดมาร์กโดยที่ไม่ต้องดีฟิวนะอันต่อไป Radiant Tracer เพิ่มขีดจำกัดของตัวลูกแก้วนะครับ จาก2อันเป็น4อัน ถ้าเกิดแพรี่ได้ทั้งเกม มันก็จะมาทั้งเกมแต่อีกออฟหนึ่งปกติมันจะเรียกออฟแดงมันจะเรียกลูกแก้วทีละลูกใช่ไหมต่อการแพรี่หรือดีฟิว1ครั้ง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเรียกออกมา2ครั้งเลยนะ2อันเลยต่อ1ครั้ง ต่อมาในช่องหยินนะครับ Dominator อันนี้เมื่อเรา Perfect Dodge นะครับ หรือ Defuse นะ มาทำการลดดาเมจที่โดนเรานะครับ 15% เป็นระยะเวลา5วินะ เมื่อเริ่ม Defuse กับ Dodge นะเฉยๆนะครับ อันนี้ ต่อมาเมื่อ Defuse หรือ Perfect Dodge นะครับ มันจะเพิ่มเกียรติอันติให้เรา 8% เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ก็ยังเฉยๆนะ ต่อมา อันนี้เลยนะครับที่เด็ดมันไม่อยู่ที่ออฟหลัก แต่อยู่ที่ออฟแดง เมื่อเลือดของเราไม่เต็ม มันจะเพิ่มเลือดมันจะเพิ่มดาเมจตามเลือดที่เราเสียไป คิดว่าจะเพิ่มเป็นหน่วยนะครับ ไม่ได้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เลือดเรานะครับมีอยู่ประมาณ 3,800 นะครับ ถ้าเกิดเราใส่แบ็คไฟจะล็อกเลือดไว้ที่ 25%ก็ประมาณ 300 ถึง 400 นะ
แต่เลือดที่เหลือนะครับอีก3,000 3,400 3,200นะครับ ตรงนั้นน่ะมันจะเพิ่มดาเมจให้กับตัวเรานะอืมเพิ่มเป็นหน่วยเลยนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ ใส่กับแบ็กไฟร์สะท้อนกลับเซตนี้อาจจะเป็นเซตที่คนหยิบมาเล่นเยอะก็ได้อืมต่อมาอัปเดตอีกอันหนึ่งเมื่อเกิดการรีเลือดนะครับ เมื่อเกิดการรีเลือดแล้ว มันจะลดดาเมจ 10%นะครับ สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 90%หรือก็คือภายใน 10 นาทีถ้าเกิดเราทำให้เอฟเฟกต์เนี้ยมันติดนะได้นะครับ มันก็จะทำให้เราโดนดาเมจเบาขึ้นมากๆเลยนะอืมโอเคเซตที่แนะนำให้เล่นก็เซต Thunder Scorching สายฟ้าลุกโชนที่มีในช่องนะครับผมไม่แน่ใจว่าในนี้มันมีโชว์หรือเปล่า ในเซิร์ฟเทสนะเอาไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีมีนะครับเป็นเซตนี้นะอันที่ผมขึ้นให้ดูนะเนี่ยเซตเนี้ยเราก็ใส่คูริโอเพิ่มลูกแก้ว ลูกแก้วไปแล้วก็เป็นเหมือนจอกน้ำนะครับอืมใส่เซตเนี้ยแต่ว่าเราต้องถอด Incineration ออกไปนะครับ แล้วใส่แบ็กไฟร์มันจะเข้ากับคูริโออันใหม่เลย จะทำให้ดาเมจมันแรงขึ้นมากๆเลยนะ ไปลองปรับใช้กันดูนะครับและอีกอย่างนะครับบอกไม่หมดนะ อาวุธระยะไกลตอนนี้มันยิง Dead Eye ได้ทุกอาวุธแล้ว อาวุธที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นแคนนอนปืนใหญ่กับหน้าไม้นะครับ crossbow อะอันที่ไม่แรงนะครับ เริ่มก่อนเลยก็คือหน้าไม้นะไม่แรงยังไงครับ เดี๋ยวดู ผมจะให้เห็นเป็นภาพแล้วกันนะ เดี๋ยวขอใส่เป็นยิงพลาดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันยิงเก็บเดดไอนานนะครับ ข้อเสียของ2อาวุธเนี่ยที่มันเก็บเดดไอนานนะครับ เพราะว่ามันไม่มียิงเฮดช็อตนะเนี่ยพอไม่มียิงเฮดช็อตเราจะเก็บเกียรนานมากๆเลยของหน้าไม้นะครับ ยิงให้เกรดเดนไอมันเต็ม เสร็จแล้วมันจะขึ้นจุดรอบๆตัวบอสครับ เป็นขา2ข้างแล้วก็ตรงตัวนะ ถ้ายิงตามจุดนั้นนะแต่แล้วมันจะออกแอนิเมชันเอง ให้กดคลิกซ้ายค้างไว้ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะออกท่าไม่สุดเนี่ยมีแค่นี้นะครับ แค่นี้เลย พยายามเลี้ยงอย่าให้เกรดเดนไอหมดนะครับ ถ้าเกิดมันหมดไปแล้ว เก็บรอบต่อไปนานมากๆเลย ถ้าเกิดใครจะเล่นนะ ต่อมาเป็นปืนใหญ่นะครับแคนนอนจะเป็นอันที่เคลียร์มอนที่ดีที่สุดเลยนะ อาจจะเคลียร์เก่งกว่าธาตุแล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดมันเข้ามานะใส่เจ็ดก่อนแคนนอนเหมือนเดิมนะครับ เก็บเกียรให้เต็ม ผมอยากใส่ทวินช็อตทวินช็อตไปไหนล่ะ ที่มันจะยิงออกไป2อันนะยิงเนี่ยไอตัวแคนนอนออกไป2อันทวินช็อตเหมือนในช่องนี้จะมันไม่มีนะครับในที่เทสมันต้องไปเปิดเจ็ดข้างนอกมาเองนะ แต่ไม่เป็นไร เก็บเกียรนานกว่าเดิมนิดนึงพอได้เกียรเต็มแล้วนะครับ มันจะมีเกียรขึ้นตรงกลางหน้าจอเกียรอันนี้ใช้ยังไง มันคือเกียรเดดไอนะครับยิงท่าเดดไอได้ก็ให้เรากระโดดแล้วกดคลิกซ้าย ตัวละครจะยิงโดดขึ้นไปอย่างนี้ แล้วพอมันโดดนะครับ มันจะมีให้กดคลิกซ้ายเพื่อยิงเพิ่มอีกทีนึงเอาใหม่ นี่นะไอ้ลูกนี้แรงมาก เก็บตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เต็มมันจะโดดไม่ได้ แล้ววิธีการเก็บก็เอาปืนยิงไปแคนนอนเนี่ยยิงไปแค่นั้นเลยแล้วซิกเนเจอร์คือการโมบิลิตี้ความคล่องตัว ถ้าเกิดเรากดยิงไปแล้ว เราสามารถเลือกทางได้ว่าเราจะดรอปทางไหน สมมติว่าผมดรอปไปขวา ปืนใหญ่จะยิงไปทางซ้าย ถ้าเกิดผมแดดไปซ้าย ปืนใหญ่ยิงไปทางขวา ถ้าเกิดผมแดดข้างหน้า ปืนใหญ่ยิงไปข้างหลัง ถ้าเกิดผมแดดข้างหลัง จะยิงปืนใหญ่ไปข้างหน้าก็เป็นโมบิลิตี้เล็กๆน้อยๆนะ แล้วมันยิงให้เองนะครับ ผมไม่ได้กดยิงต่อเลยนะ ถ้าเกิดผมกดดอทแล้วแล้วมันเหมือนไม่เสียกระสุนด้วยนะครับ กระสุนฟรีป่ะลองใหม่
ถ้าเกิดกดดอทนะครับ ยิงเราดอทมันจะเป็นกระสุนฟรีนะ อันไหนที่เรากดคลิกเองนะครับ มันจะเสียกระสุนตามที่เราคลิกนะ แต่สตามิน่าเยอะอยู่นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธระยะไกล2อาวุธที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่นะ แต่ถ้าเกิดเอาไปยิงบอสอะผมแนะนำเป็นธนูนะ โอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆขอเอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวก็จะลงคลิปแล้ว เจอกันใหม่ตอนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าเซิร์ฟจริงแล้วนะครับ บ๊ายบาย